ดีครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องครับผมมือนี้ทางเฮ้าเนาะครับผมอันเบาจำปานะครับผมกับน้องหนูเนาะพามาเที่ยวนะครับผมมาเที่ยวเป็นที่อยู่วัดผู้พร้าวนะครับสบายดีนะครับสบายดีพี่อยู่ฟังเล่าวทุกคนแล้วก็พี่อยู่ฟังไทยน้ำนะครับเมื่อนี้เฮ้ามาอยู่อุบลราชธานีประเทศไทยนะครับอุบลราชธานีตอนนี้เฮ้าอยู่ที่อำเภอสิรินธรนะครับเมื่อนี้ก็ได้มาวัดผู้พร้าวนะครับครับผม วัดผู้พร้าวนี่เป็นวัดอันซีนนะครับเป็นอันซีนของเมืองไทยนะครับเป็นวัดเรื่องแสงใดนะคนะครับรับผมอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะครับของอุบลของเฮ้านะครับผมตรงขามแนมไปทั้งพูนพี่น้องเด้อแนมไปทั้งพูนทิศแม่น้ำคลองนะครับผมแม่น้ำโขงนะครับแมนครัครับผมเป็นภูเขาเป็นแม่น้ำโขงทั้งพูนนะครับอยู่ติดกันเลยนะฮะกับอันพวกซองเมกเนาะแมนครับขามด้านไปนิดนึงก็สิพอปากเซ่แล้วพอเล่าวแล้วสมมติว่าผู้ใดที่อยู่ปากเซ่นะครับอยากมาเที่ยวไกลๆนะครับแบบนี้ก็ขับรถขามด้านมาได้เลยนะครับสิรินธรนี่ไกลๆเลยอยู่ช่องแมกนี่เองนะครับแล้วก็วันนี้บอกได้เลยว่าอู้จำปามาหลายรอบแล้วนะครับก็แต่ว่าตอนนั้นว่าท่านได้เริ่มถ่ายคลิปนะครับแต่ว่ารอบนี้ก็คือมาเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งอีกรอบนึงนะครับแต่บอกได้เลยว่ามาย่ำใดก็งามทุกรอบนะครับประทับใจทุกรอบที่ได้มานะครับ มาจังใดมาจากหลอบก็ยังมักคือเก่าก็ยังชอบคือเก่านะครับเพราะว่าวัดเพิ่นน่ะสวยอีหลีพี่น้องเบิ่งข้างในนะครับเดี๋ยว15ขึ้นไปข้างบนนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศข้างนอกนะครับตัวนี้จะเป็นเขาเอิ้นโบสถ์เนาะครับผมตอนนี้เป็นอากาศย่ำกลางเว้นเนาะครับส่วง4-5 โมงแรกนะครับคำลงไปอีกน้อยหนึงนะครับผมอันมืดแน่นี่แห้งงามพี่น้องครับเป็นวัดเรื่องแสงนะครับผมขึ้นชื่อว่าวัดเรื่องแสงเนาถ้าะ เมื่อเราก็สิเรื่องแสงในที่นี้ก็คือสิเป็นอ่าคลื่นพวกหินนะครับผมขอบตัวนี้คุณพี่นะครับผมพี่น้องเข้านะครับตรงนี้นะฮะสีเรื่องแสงนะครับออกเป็นออกสีฟ้านะครับผมเรื่องแสงเดี๋ยวเบิดเลยครับผมเรื่องแสงไดเบิร์ดมองนี้นะฮะตรงนี้นะครับถ้าผู้ใดบ้านเคยมาเนาะครับลองมาเบิงนะครับผมเป็นอีกหนึ่งที่สถานเที่ยวอีกทีหนึ่งเลยนะครับแม่นครับผู้ใดเคยมาแล้วนะครับก็ลองคอมเมนต์มาให้เบิ่งหน่อยเด้อผู้ใดเคยมาแล้วนะครับพี่น้องทั้งฟังลาวนะครับผู้ใดเคยมาแล้วก็คอมเมนต์มาได้นะครับ สวยนะสวยนะคฝั่รับ งผุ่นเป็นทิศตะวันตกพระอาทิตย์ตกฝั่งผุ่นแม่น้ำคลองพอดีแม่น้ำตกพระอาทิตย์ตกแม่น้ำโขงพอดีตอนนี้นะครับก็มีทั้งนักท่องเที่ยวเกาหลีนะครับผมเกาหลีคนไทยนะครับกับยูนี่นะครับจุดสายกลาง จุดสุดกลางมองนี้นะครับถ่ายรูปเนี่ยมือขึ้นงามพี่น้องครับแมนครับถ่ายรูปไปกับยี่มองนีก็ถ่ายรูปไปเห็นโบสถ์นี่พอดีก็สวยงาม นะครับสวยๆเลย เดี๋ยวเขาพายางขึ้นไปเบิ้งเทิงๆเนาะแมนครับอันนี้เป็นเฮ็ดใหม่ได้นี่ครับตะกี้ก็เรื่องแสงคือกันแต่ว่าบ่ได้ดูแข็งแรงขนาดนี้นะครับอันนี้ก็คือแบบเฮ็ดใหม่ขยายขึ้นมาเรื่อยๆนะครับความเรื่องแสงก็คือรอบวัดเลยก่อนนี่ข้างตรงนี้จะเป็นเหมือนแบบเทน้ำปล่อยน้ำนะครับ อืมบัวเดมาโอ้บอแมน4-5 ปีแล้วบอกครับพี่ลีบัวเดมาโดนแล้วนี่ก็เป็นนะครับเป็นโบสถ์เนาะน่าเป็นโบสถ์ให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆด้วยครับ สวยใกล้ชิดธรรมชาติเขาขึ้นไปเรื่อยๆหรือเปล่าขึ้นไปเลยครับ เดี๋ยวสิพายางขึ้นไปเบิ้งเทิงๆนะครับ อันนี้เบิ้งสถานที่รอบๆซะก่อนเนาะ สวยนะเขาไปข้างในโบสถ์นี่สีเย็นเลยนะครับข้างนอกห้อนแต่ข้างในเย็นนะโทษนะครับ โทษนะครับ ทางนี้จะเป็นประตูทางเขานะครับ เป็นบันไดทางเข้า แล้วก็ถอดรองเท้าด้วย ครับก็สิมีพญานาคอยู่ข้างหน้าเนาะ สวยมากลมเย็นมากขึ้
ขึ้นมากคือเย็นเลยครับขึ้นมากนี่คือเย็นสัมผัสได้เลยถึงความแบบเย็นสบายทางล่างสีอ่อนมันได้ขึ้นมากในโบสถ์ก็คือเย็นคือเก่านะครับโล่งโปร่งตลอดเวลาส่วนตัวพญานาคเพิ่นก็สิออกแบบมาให้แบบรอบโบสถ์เลยนะครับอันนี้ก็คือฝั่งหัวฝั่งบันไดก็จะเป็นหัวพญานาค3เสียนเขาบ่ได้เอ่ยว่าพญานาค100%เป็นพญานาคที่ผสมสิงห์นะครับ เป็นเหมือนพญานาคที่ผสมกับสิงห์นะครับ ก็หลอกโบสถ์เลยนะครับ สวยงามมาก แม้แต่เสา เสากระสีทองเนาะเป็นลวดลายดอกไม้แมนบอ แม่เสาเป็นทองมุมไฮไลท์เดี๋ยวเราไปกลับครับ ครับผมเดี๋ยวสิพาไปไหว้พระกันเนาะครับไปไหว้องค์พระกุด ฝั่งบนก็เป็นภูเขาฝั่งข้างล่างก็เป็นภูเขา วัดมาตรงกันขอพ่อน้ำกันเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเลยพี่น้องคือทั้งฟังดาวก็ดีนะครับ ฟังไทยก็ดีอยู่ต่างประเทศก็ดีนะครับ อธิษฐานจิตขอพรน้ำกันเด้อ ไป ขออนุญาตงดใช้เสียงนะครับนี่เราจะเดินไปดูรอบๆไหมดูข้างหลัง พาพี่น้องไปเบิ่งข้างหลังเนาะ เดี๋ยวเราสิลงไปเบิงข้างหลังนะครับ ก็จะเป็นข้างหลังโบสถ์นี่ก็สิมีวิว มีจุดชมวิวให้เบิงมีจุดชมวิว แล้วก็เป็นต้นโพเรืองแสงด้วย ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับโอเคครับ เรียบร้อยแล้ว แล้วนะเนาะครับสำหรับการติดทองลูกนิมิตนะครับ ไปเบิงดิ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งมีจุดชมวิวด้านหลังน้ำครับลมก็ดีดี คือต้มวิวตรงนี้ก็ถ้าเป็นหนาฝนนะครับเขียวสวยนะครับมองแนมไปฟังฝุ่นกับสีฟังล่าวพร้อมนะครับ เป็นด้านบ่อทั้งหุ่นด้านซ่องเมฆเนาะ ด้านช่องนี้ หุ่นแนมไปก็เห็นพี่น้องเลยด้านซ่องเมฆนะครับ
ขามด้านเฮ้านะครับสำหรับด้าน2 เมตรเนาะก็อยู่ติดกันแบบนี้เลยนะครับด้าน2 เมตร สบายดี ค ฟั รั งลาวฟั บ งภูฟังผีฟังไทย นี่นะครับบรรยากาศก็สิเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับผู้ใดอยากมาท่องเที่ยวทั้งประเทศไทยเฮ้าเนาะครับตัวนี้ก็เป็นวัดเรื่องแสงนะครับผมเป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับผมที่อยากแนะนำเนาะ แมนครับวัดนี้ก็คือขึ้นซื้อเลยนะถ้ามาอุบลก็คือต้องมาวัดนี้พร้อมนะครับวัดนี้เป็นที่ท่องเที่ยวยอดนิยมเลยของนักท่องเที่ยวหลายท่านเลยนะครับ คนใดที่ผ่านไปผ่านมาอุบลนะครับก็สิแวะมานะครับวัดผู้ข่าวนี้นะครับอยู่สิรินธรนะครับบางคนเพิ่นก็ถ้าเช่าโรงแรมอยู่แถวนี้ก็ถาเบิ่งตอนที่วัดเพิ่นเรื่องแสงก็ได้นะครับวิธีการเล่นให้เรื่องแสงก็คือเอาโทรศัพท์มาส่องก็ได้นะ ค ค รั รั บบ ผมเปิดแฟลชเนาะ เปิดแฟลชแล้วก็มาส่องตรงจุดที่เรื่องแสงก็สีประมาณพบคำจังน้อยทาบ่ทาให้มืดสนิทนะครับ ครับผม โอ้ลมเย็นมาก นะครับผมด้านหลังของเพื่อนเนาะต้นโพตัวนี้นะครับกับสีเรื่องแสงนะครับบัดย่ามคำมาเนาะนะครับรอบๆบริเวณรอบๆข้างกับสีเรื่องแสง อยากให้มาเบิ่งย่ามมือแรงนะครับเพื่อนผู้ใดมีโอกาสมาส่วงย่ามมือแรงเนาะครับผมจังมาเบิ่งกันเนาะ แม่นครับย่ามมื้อแรกก็จะสวยอีกแบบหนึ่งนะครับย่ามกลางวันนะครับก็จะงามอีกแบบหนึ่งนะครับกลางวันก็ไม่ร้อนนะครับเย็นๆแบบนี้ ครับผมฝุ่นฟังทุกฝุ่นกับสิเป็นแม่น้ำโขงนะครับผมตะเว้นกำลังตกดินนะครับโอเคนะครับ ผู้ใดที่มักนะครับผู้ใดมักอยากทำบุญนะครับอยากมาวัดสวยๆแบบนี้แนะนำเลยนะครับวัดภูพร้าวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับประเทศไทยนะครับแวะมาได้นะครับผู้ใดอยากตามมากก็คือมากง่ายๆเลยนะครับวัดก็อยู่ติดถนนใหญ่ขึ้นมากมีทางขึ้นแบบสวยเลยนะครับบ่ลำบากในการเดินทางนะครับ ครับผมมาบ่ถือจังไดกันมาคอมเมนต์ใต้คลิปได้ แม่น นะครับผม ครับ เดี๋ยวน้องจำปากับน้องนุนะครับผมสิไปตอบคอมเมนต์ให้เนาะ ได้เลยครับเดี๋ยวแนะนำให้นะครับอยากหูเรื่องใดนะครับก็แนะนำมาได้หรือว่ามีขอพิพาทมองใดนะครับพี่ๆแนะนำน้องใดนะครับ นะครับบางเรื่องบางอย่างนะครับข้อมูลอาจจะบ่ครบหรือบ่เน้นเนี่ยก็ขอโทษขออภัยนำนะครับเพราะก็ถือว่าเข้ามาเที่ยวแบบชิวๆเนาะประมาณนี้นะครับแต่ส่วนแบบผู้ใดอยากตามมานะครับก็แบบมาได้ง่ายๆเลยนะครับ นะครับผมโอเคเนาะสำหรับมื้อนี้เนาะครับ ครับ ทั้งสองคนนะครับผมขออนุญาตพี่ๆนะครับผมลาไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด กด ติ ติ ด ด ตา ตาม ม ให้ เป็น ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเขาสองคนในเด้อครับผม ฝากเหนือฝากโตน้ำนะครับบว่าจะเป็นFC ของน้องๆนะครับบว่าจะเป็นน้องตาดำนะครับเบาแสงก็ดีนะครับหรือว่าตามอุบลคนสีเกตน้องลัดนะครับถ้าได้เบิ่งอยู่ก็ฝากเหนือฝากโตน้ำนะครั ครับ บผมเดี๋ยวน้องๆสิหาสถานที่ท่องเที่ยวหรืออีกอย่างดีๆนะครับผมมาเสนอมาให้พี่น้องเบิ่งกันทุกคนเลยนะครับ ครับผมเอามีน้องสายแววอีกคนนึงเดี๋ยวลืมเพิ่น เอ้า น้องเล็กคนสุดทองนะ นะ ค ค รั รับ บผม จังได้ไปแล้วนะครับสบาย